อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หนูด้วยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เรามารีวิวสลามวันนี้เราก็มีโมจิมาด้วยนะคะเดี๋ยวเรามากันเลยแกะกันเลยไหนโมจิสวัสดีค่ะก่อนนี่โอเคแกะได้เลยค่ะเอา แกะกระเด็นเลยครับโอ้คริสตัลสลามเป็นยังไงเอ่ยเป็นสลามรูปอะไรนะขอดูห่อหน่อยสิลูกไหนขอพ่อดูห่อหน่อยลูกมานี่มันเป็นเมอร์เมดคริสตัลสลามว้าวโอเคนี่โมจิกำลังตัดแล้วตัดโอเคตัดเสร็จแล้วก็เราก็จะแกะออกมานะครับลองดูซิว่ามันเป็นอย่างไรแกะได้ไหมครับมันเหนียวมากเลยเหรอครับโอ้มาเดี๋ยวดูให้ค่ะว่ามันไม่ต้องใช้กรรไกรนี่มันมีอยู่แล้วใช่ครับผมลองดูซิลองดึงดูซิออกไหมถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะให้ตัวช่วยมาช่วยแล้วเอาคุณแม่มาช่วยแกะหน่อยค่ะลูกคุณแม่มาช่วยลูกแกะหน่อยครับยังไงลูกตัดแล้วมันยังแกะไม่ออกค่ะทีละคนนะคะนี่ไงเขามีแบบดึงนะคะนี่เป็นซองมาว้าวเอากรรไกรมาเก็บก่อนเอากรรไกรมาเก็บก่อนของอลิสีอะไรครับของโมจิสีอะไรครับสีแดงค่ะโอ้โหยืดเลยหยิบออกมาดูซิมันเป็นยังไงโอ้โหนี่หมดเลยเหรอออกมาหมดเลยก็ได้ดึงออกมาหมดเลยค่ะอลิต้าดึงออกมาหมดเลยค่ะหมดยังคะโอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยดูสิมุดอุ้ย เด้งลงมาเลยของอันนี้ออกมาหมดหรือยังว้าวเอ้าดูดิบางมากเลยแต่ยกใหม่สิครับโมจิโอ้ยบางยืดดูดิโมจิเป็นรูปอะไรไปแล้ว เอาละของที่ออกมาแล้วสีนี้สีอะไรบิวลองดึงดูมั่งดิอันนี้ลองดึงมั่งอุ๊ยโอ้เดี๋ยวสลามก็ติดโทรศัพท์ใช่จะดึงฝุ่นออกมาได้ด้วยนะเนี่ยโอ้นี่คือ120 กรัมไม่มีสารเคมีโอ้โหนี่นะครับอันนี้จะทำอะไรครับจะทำเป็นหน้ากากผีหรืออย่างไรครับโอ้โหดูดิมีหลุมอะไรก็ไม่รู้ดูดิโอ้ยโอ้นี่เป็นหลุมอะไรทำเป็นกับคกแน่ๆเลยดูสิแล้วของโมจิล่ะนี่หน้ากากผีว้าอันของนี่ทำหน้ากากผีมั้งสิฮาโลวีนแล้วเราทำหน้ากากผีหน่อยเร็ววันฮาโลวีนโอ้วันฮาโลวีนโอ้หน้ากากผีตาเดียวโมจิทำว้าวโอ้โหตีกันเมามันมากครับดึงว้าวโอ้สลามนางเงือกเอาดึงใหญ่เลยลองดึงมาคนละครึ่งอันแล้วผสมกันได้ไหมลูกลองสิแบ่งกันมาคนละครึ่งอันแล้วมาผสมกันว่ามันจะเปลี่ยนสีไหมหรือว่ามันจะรวมกันหรือเปล่าโมจิเอามาครึ่งนึงลูกมาแบ่งกันเอามาลองผสมมาดูสิดึงออกมาลูกดึงออกมาครึ่งนึงแหมครึ่งมากเลยนั่นน่ะ
เอาอีกหน่อยก็ได้จ้า เอาอีกหน่อยก็ได้จ้านี่เหรอ ขออีกหน่อยได้ไหมล่ะ โอ้โห หน่อยจริงๆคือขอสักครึ่งหนึ่งอะจ้ะโอเคครึ่งก็ครึ่ง อันไหนเอามาลองรวมกันกับสองสีสิเอาสองสีมารวมกันสิ เอาเธอเอาสี อ่ะ ฟ้ามาลง อันนี้ใส่สีฟ้าลงไปปึ๊บ ฟ้าลงไปในนี้ ใส่ลงไปเลยโอ้มารวมกันแล้วเป็นยังไงอะ จะยื โอ้ ด มันก็สวยขึ้นนะเนี่ยดูสิอันไหนดึงนี่เอารวมกันแล้วขยำแล้วก็ดึงเป็นแผ่นดึงโอ้ยดึงมันไม่เป็นแผ่นนะเป็นแผ่นละนี่โอ้โหเป็นสีสายรุ้งเลยกลายเป็นสีออกม่วงๆเลยนะครับ เธอ ใส่เยอะกว่านั้นได้ไหมล่ะผสมกันไปเลยไปจบไปเลยไม่เป็นไรใส่รวมกันไปเลยลองดูแล้วก็ตีเลยตีรวมกันช่วยกันตีโอ้ตีสลามไม่ตีมือกันนะโอ้โห แล้วจะแยกออกกัน แล้วก็แยกออกจากกันลองดูดึงโอ้ โอ้ ทีนี้ลองขยำรวมกันลูกอลิสลองขยำด้วยเหมือนโมจิเนี่ยโอ้โหขยำรวมกันแล้ว ทีนี้เราก็จะทำเป็นอันใหญ่ๆแบนๆลงแบนๆดูสิทีนี้เอาขึ้นมาดูเป็นยังไงบ้างนี่ดูโมจิได้แล้วโอ้โหทำหน้ากากอีกแล้วครับโมจิทำหน้ากากผีอีกแล้วเป็นหน้ากากผีสีม่วงไปแล้วนะครับนี่ของลิศของลิศเป็นสีสวยเหมือนกันนี่เป็นสีออกม่วงฟ้าด้วยโอ้หน้ากากใหญ่มากกินรวงไปแล้วของลิศบ้างของลิศจะดึงแล้วอันนี้ดึงขึ้นบ้าง1 2 3เอาละครับเอาทำตาแล้วครับยกขึ้นแล้วครับหน้ากากจะเป็นอย่างไรโอ้ แม่ก้าวทำงานอยู่ไม่เห็น โอ้โหสนุกสนานกันมากนะครับนี่ถึงเขาจะบอกว่าไม่มีสารพิษแต่เดี๋ยวเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องไปล้างมือกันนะครับโอ้ดูสิเนี่ยอย่าโอ้โหยาวมากเลยของโมจิเนี่ยนี่โอ้ดึง หนูกลายเป็นสีม่วงอ่อนแล้ว ดี อุ้ยหนูเห็นมันมีฟองขึ้นด้วย โอ้ไหนครับ นี่ อุ้ยมันมีฟองด้วยนะโอ้จอดดิกดเลยอุ้ยโอ้ มันแตกด้วยอ่ะ โอเคเฮ้ยกลายเป็นเชือกกระโดดไปแล้วเป็นไงบ้างโอ้โหกลายเป็นสีม่วงจริงๆนะครับสรุปแล้วเนี่ยเราเอาสีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันก็เป็นสีม่วงนะจ๊ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปเล่นกันต่อดีกว่าเนาะอลิกับโมจิว่าไงจะไปเล่นกันต่อไหม จะไปเล่นกันต่อ โอเคถ้าเพื่อนๆสนใจก็หาซื้อกันได้เลยนะไม่แพงเลยโอเคอลิสบ๊ายบายยัง พ่อและพันเซล อลิสโอ้เป็นลาพันเซลโอ้โหผมยาวโอ้ยเจ้าชายมาแล้วเนี่ยดูสิผมยาวนั่นผมหรือขี้มูก ผมหรือขี้มูกครับ ลูกงูค่ะ กลายเป็นลูกงูไปแล้วโอ้คนนี้ก็เล่นอะไรครับโอ้โหดึงครับเพลิดเพลิน มีอันหนึงก่อนนะคะ ขอไป โอเคป่ะอลิสลาเพื่อนๆก่อนเร็วว่าไงบ้าง บาย บ๊ายบายโมจิล่ะ บ๊ายบายลาก่อนค่ะ บ๊ายบายอลิสบ๊ายบายอีกทีหนึ่งโอ้บ๊ายบาย บายบาย เจอกันอาทิตย์หน้า